ำไมจักรวาลถึงมีขีดจำกัด และทำไมมนุษย์ถึงไม่ยอมอยู่ภายใต้ขีดจำกัดนั้น แสงเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 300,000 กิโลเมตรต่อวินาที นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขในสมการ แต่คือเส้นขอบสุดท้ายที่กำหนดขอบเขตของความเป็นไปได้ทางฟิสิกส์ และเมื่อใดก็ตามที่มีเส้นขอบเขต สิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่ามนุษย์จะพยายามก้าวข้ามมันเสมอ ยินดีต้อนรับสู่ Deep Think Tank พอดแคสต์ที่จะพาคุณมาร่วมกันไขความลับของจักรวาล ท้าทายกฎแห่งฟิสิกส์ และค้นหาความหมายลึกซึ้งในจิตวิญญาณของมนุษย์ ในทุกทฤษฎีที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่ออธิบายจักรวาล แสงมักจะปรากฏอยู่ตรงใจกลาง ในมิติแห่งฟิสิกส์ แสงคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่นำพาพลังงาน ในมิติแห่งจักรวาลวิทยา แสงคือพยานแห่งการก่อกำเนิด ร่องรอยแรกจากอดีตของเอกภพ ในมิติแห่งปรัชญาและศาสนา แสงคือสัจธรรม เป็นสัญลักษณ์ของปัญญาที่บริสุทธิ์ แต่สำหรับจิตที่แท้จริงของมนุษย์แล้ว แสงไม่ใช่แค่ขีดจำกัดทางกายภาพ มันคือเส้นทางที่เราปรารถนาจะพิชิต เพื่อบรรลุถึงความกระจ่างแจ้งภายในของตนเอง แต่ทำไมแสงถึงเป็นสิ่งที่ไม่มีใครแซงหน้าได้ ทำไมความเร็วของแสงถึงกลายเป็นกฎสูงสุดของเอกภพ และถ้ากฎนี้คือขอบเขตที่ไม่มีใครฝ่าฟันได้ มันเป็นขอบเขตของกายภาพจริงๆ หรือเป็นเพียงสิ่งที่จิตมนุษย์ยังไม่กล้าข้ามไป การสำรวจความเร็วแสงจึงไม่ใช่เรื่องของหน่วยเมตรต่อวินาที แต่มันคือเรื่องของจิต ความคิด และการรับรู้ ทุกครั้งที่มองแสงจากดวงดาวที่อยู่ไกลออกไปนับพันปีแสง สิ่งที่ถูกเห็นไม่ใช่ภาพปัจจุบัน แต่คืออดีตที่เดินทางมาหาในรูปของโฟตอน แสงเดินทางด้วยความเร็วที่เร็วที่สุดที่ธรรมชาติอนุญาต แต่กลับไม่สามารถหลบหนีแรงโน้มถ่วงของหลุมดำได้ มันเดินทางตรง แต่จะถูกโค้งงอเมื่อผ่านมวลจำนวนมาก ความเร็วของแสงคือเครื่องมือที่ธรรมชาติใช้ควบคุมระเบียบของจักรวาล และผู้ที่ยกระดับความหมายของแสงจากเพียงสิ่งที่เดินทางเร็วที่สุดให้กลายเป็นกุญแจสำคัญที่เชื่อมโยงการเวลาและอวกาศ คือชายคนหนึ่งผู้เป็นอัจฉริยะแห่งศตวรรษที่ 20 เขาคิดต่างจากยุคสมัย เขาท้าทายคำนิยามของคำว่าเวลาที่ถูกมองว่าเป็นสิ่งคงที่ และเขาคือคนที่เปลี่ยนความเข้าใจเกี่ยวกับจักรวาลไปตลอดกาล ในปีค.ศ. 1905 คือปีที่โลกได้รู้จักกับรากฐานของจักรวาลที่เรียกว่าทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษ แนวคิดปฏิวัติวงการที่ทำให้เราเข้าใจว่าเวลาเคลื่อนผ่านไม่เท่ากันสำหรับทุกคน เมื่อความเร็วแสงถูกกำหนดให้เป็นขีดจำกัดสูงสุดของเอกภพ มันได้สั่นคลอนรากฐานของวิทยาศาสตร์ทั้งหมด และปฏิวัติคำนิยามของฟิสิกส์ไปตลอดกาล ปีค.ศ. 1905 ปีที่นักฟิสิกส์ต่างยกย่องให้เป็นปีมหัศจรรย์ Annus Mirabilis ณ เมืองเบิร์น ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ชายหนุ่มวัยเพียง 26 ปี ผู้ดำรงตำแหน่งเสมียนในสำนักงานสิทธิบัตร แม้ในยามที่ต้องตรวจสอบเอกสารสิทธิบัตรต่างๆ แต่ความคิดของเขากลับมุ่งมั่นและครุ่นคิดถึงโครงสร้างพื้นฐานที่สุดของเอกภพเสมอมา บุคคลผู้นั้นคืออัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ไอน์สไตน์เริ่มต้นจากการตั้งคำถามที่เรียบง่ายแต่แฝงด้วยความลึกซึ้งเชิงปรัชญา หากเราเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเดียวกับแสงเราจะมองเห็นอะไร จากคำถามแห่งจินตนาการนี้เองเขาก็ได้นำเสนอทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษ Special Relativity ในปี ค.ศ. 1905 ซึ่งได้พลิกผันความเข้าใจต่อเรื่องของเวลา พื้นที่ และพลังงานไปตลอดกาล แก่นสำคัญของทฤษฎีดังกล่าวตั้งอยู่บนหลักการพื้นฐานเพียง 2 ข้อ ประการแรก กฎทางฟิสิกส์จะดำรงอยู่เหมือนกันสำหรับผู้สังเกตทุกคนที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ ประการที่ 2 ความเร็วแสงในสุญญากาศมีค่าคงที่เสมอ
ไม่ว่าผู้สังเกตการณ์หรือแหล่งกำเนิดแสงจะเคลื่อนที่เร็วเพียงใดก็ตาม จากหลักการอันเรียบง่ายนี้ได้ตามมาด้วยผลลัพธ์ที่น่าทึ่งและขัดแย้งกับสามัญสำนึกที่เราคุ้นเคยอย่างสิ้นเชิง ผลลัพธ์ที่ 1 การยืดหดของเวลาหรือที่รู้จักกันในชื่อ time dilation เมื่อวัตถุเคลื่อนที่เข้าใกล้ความเร็วแสงเวลาสำหรับผู้สังเกตที่กำลังเคลื่อนที่จะเดินช้าลงเมื่อเทียบกับผู้ที่อยู่กับที่ลองจินตนาการถึงนักบินอวกาศที่เดินทางด้วยยานซึ่งมีความเร็วใกล้แสงเขาอาจใช้เวลาเพียง 5 ปีสำหรับการเดินทางในอวกาศแต่เมื่อเดินทางกลับถึงโลกเวลาบนโลกอาจผ่านไปแล้วหลายสิบปีนี่คือปรากฏการณ์ที่เวลาเดินช้าลงสำหรับเขาในขณะที่เวลาบนโลกยังดำเนินไปตามปกติผลลัพธ์ที่ 2 การหดตัวของระยะทางวัตถุที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงจะมีปรากฏการณ์หดสั้นลงตามทิศทางการเคลื่อนที่ปรากฏการณ์นี้มีชื่อว่า length contraction ผลลัพธ์ที่ 3 การสมดุลของมวลและพลังงานซึ่งถูกสรุปไว้ด้วยสูตรที่กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งศตวรรษที่ 20 นั่นคือ E เท่ากับ mc ยกกำลังสองสมการนี้ชี้ว่ามวลเพียงน้อยนิดสามารถแปลเปลี่ยนเป็นพลังงานมหาศาลได้และนี่เองคือพื้นฐานสำคัญของเทคโนโลยีนิวเคลียร์ตลอดจนความเข้าใจเชิงลึกในเรื่องของการก่อกำเนิดจักรวาลดังนั้นทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษจึงไม่เพียงแค่ท้าทายความคิดดั้งเดิมเกี่ยวกับเวลาและอวกาศแต่ยังสร้างภาพใหม่ที่ว่าเอกภพดำเนินไปอย่างเป็นระเบียบและสอดคล้องโดยมีกฎแห่งความเร็วแสงทำหน้าที่เสมือนขีดจำกัดสูงสุดไม่มีวัตถุใดที่มีมวลสามารถถูกเร่งให้ถึงหรือเกินความเร็วแสงได้เนื่องจากยิ่งเร่งความเร็วเพิ่มขึ้นเท่าใดพลังงานที่ต้องใช้ก็จะพุ่งสูงขึ้นอย่างไม่มีขอบเขตด้วยเหตุนี้ความเร็วแสงจึงเปรียบเสมือนตัวควบคุมจังหวะของจักรวาลที่ทำให้ทุกปรากฏการณ์ดำเนินไปอย่างเป็นระเบียบปราศจากความวุ่นวายไร้ระเบียบแต่ขีดจำกัดนี้เองก็ได้กลายเป็นกำแพงแห่งความฝันของมนุษย์เพราะเมื่อใดก็ตามที่มีการจินตนาการถึงการเดินทางข้ามกาแล็กซีหรือการสำรวจจักรวาลอันไกลโพ้นความเร็วแสงก็มักจะปรากฏเป็นอุปสรรคทางฟิสิกส์ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงและนี่คือจุดเริ่มต้นที่ฟิสิกส์ต้องตั้งคำถามใหม่จะเป็นไปได้หรือไม่ที่กำแพงนี้จะถูกท้าทายความพยายามของนักวิทยาศาสตร์จึงมุ่งสู่แนวคิดที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ตั้งแต่การตั้งสมมุติฐานเรื่องอนุภาคที่วิ่งเร็วกว่าแสงอย่างทาเคียนไปจนถึงแนวคิดเชิงทฤษฎีในการบิดโค้งการละอวกาศเพื่อสร้างวาร์ปไดรฟ์และความเป็นไปได้ในการสร้างรูหนอนเพื่อเชื่อมโยงจุด2แห่งในเอกภพเข้าด้วยกันอย่างไรก็ตามก่อนที่จะก้าวไปถึงความพยายามอันยิ่งใหญ่เหล่านั้นเราจำเป็นต้องกลับมาพิจารณาให้ชัดเจนว่าความเร็วแสงนั้นทำหน้าที่เป็นกำแพงของวิทยาศาสตร์ได้อย่างไรกำแพงที่ท้าทายทั้งจินตนาการและการค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์ของเราและเราจะตามไปดูคำถามถัดไปความเร็วแสงในฐานะกำแพงของวิทยาศาสตร์ความเร็วแสงไม่เพียงแต่ทำหน้าที่เป็นขีดจำกัดของกฎทางฟิสิกส์เท่านั้นแต่ยังได้รับการยกย่องให้เป็นกำแพงที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์เนื่องด้วยหลักการที่ว่าเมื่อวัตถุที่มีมวลพยายามเร่งความเร็วเข้าใกล้ขีดจำกัดแสงทฤษฎีสัมพัทธภาพจะระบุไว้อย่างชัดเจนว่าพลังงานที่จำเป็นต้องใช้จะเพิ่มขึ้นแบบไร้ขอบเขตยิ่งความเร็วเพิ่มขึ้นเท่าใดพลังงานที่ต้องใช้ก็ยิ่งมหาศาลขึ้นเท่านั้นและเมื่อถึงขีดจำกัดสุดท้ายพลังงานที่ต้องใช้จะกลายเป็นค่าอนันต์ด้วยเหตุนี้เองจึงไม่มีสิ่งใดที่มีมวลสามารถเร่งความเร็วให้เท่ากับความเร็วแสงได้ทว่ากำแพงแห่งนี้มิได้ปิดกั้นจินตนาการของมนุษย์หากแต่ผลักดันให้เกิดความพยายามใหม่ๆเพื่อค้นหาหนทางที่จะเลี่ยงหรือแม้แต่ทำลายขีดจำกัดดังกล่าวหนึ่งในแนวคิดทางทฤษฎีที่โด่งดังที่สุดคือทาคิออนซึ่งเป็นอนุภาคสมมุติที่ถูกเสนอขึ้นจากพื้นฐานทางคณิตศาสตร์มีคุณสมบัติที่น่าพิศวงคือสามารถวิ่งเร็วกว่าแสงได้ตั้งแต่กำเนิด
หากทาคิออนมีอยู่จริงอาจนำไปสู่ความเป็นไปได้ของการสื่อสารแบบข้ามกาลเวลาแต่จนถึงปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานเชิญประจักษ์ใดๆที่ยืนยันการมีอยู่ของมันอีกหนึ่งแนวคิดสำคัญคือ Warp Drive แม้จะได้รับแรงบันดาลใจจากนิยายวิทยาศาสตร์แต่กลับมีรากฐานอันมั่นคงอยู่ในสมการฟิสิกส์จริงในปีคศ1994นักฟิสิกส์มิเกล อัลคูบิแอร์ได้นำเสนอแนวคิด อัลคูบิแอร์ Drive ตามแนวคิดนี้ยานอวกาศมิได้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงกว่าแสงแต่อย่างใดหากแต่การละอวกาศรอบๆยานจะถูกบิดให้หดเข้าด้านหน้าและขยายตัวออกด้านหลังผลลัพธ์ที่ได้คือฟองวาร์ปที่ทำให้ยานดูเหมือนเคลื่อนที่เร็วกว่าแสงโดยไม่ขัดต่อกฎของไอน์สไตน์ทว่าการสร้างฟองวาร์ปนั้นต้องอาศัยพลังงานมหาศาลในรูปแบบพิเศษที่เรียกว่าพลังงานลบซึ่งเป็นสิ่งที่ในปัจจุบันยังไม่มีวิธีการสร้างขึ้นมาได้จริงอีกเส้นทางหนึ่งแห่งความฝันคือรูหนอน Wormhole เป็นท่อตามสมการของทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปที่สามารถเชื่อมโยง2จุดอันห่างไกลในเอกภพเข้าด้วยกันได้หากรูหนอนมีเสถียรภาพและมีขนาดใหญ่เพียงพอมันอาจทำให้การเดินทางข้ามกาแล็กซี่เป็นไปได้ในชั่วพริบตาแต่ปัญหาสำคัญคือรูหนอนที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติมักขาดเสถียรภาพและอาจยุบตัวลงอย่างรวดเร็วก่อนที่จะสามารถใช้ประโยชน์ได้จริงกระนั้นในโลกแห่งความเป็นจริงการสำรวจอวกาศยังอยู่ห่างไกลจากการเข้าใกล้กำแพงความเร็วแสงภารกิจขององค์การ NASA หรือ ESA ยังต้องใช้เวลาหลายปีเพียงเพื่อเดินทางไปยังดาวเคราะห์ใกล้เคียงในระบบสุริยะของเราแม้แต่ภารกิจ New Horizons ที่เคยทำความเร็วสูงสุด 58,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ตามความเร็วนี้ก็ยังคงเป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กน้อยเมื่อเทียบกับอัตราความเร็วของแสงกำแพงแห่งฟิสิกส์นี้ได้กระตุ้นให้มนุษย์เริ่มตั้งคำถามเชิงปรัชญาใหม่หากการเดินทางทางกายภาพมิอาจทะลุข้ามขีดจำกัดนี้ได้บางทีสิ่งที่อาจข้ามไปก่อนอาจมิใช่ร่างของวัตถุหากแต่คือจิตวิญญาณและความคิดของเราเองแสงในบริบทของฟิสิกส์อาจเป็นเพียงอนุภาคและคลื่นแต่ในโลกแห่งความหมายและสัญลักษณ์แสงกลับถูกตีความเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นแสงแห่งการรู้แจ้งแสงแห่งสติปัญญาแสงแห่งการตื่นรู้และด้วยแนวคิดนี้เองจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่คือการสำรวจแสงในฐานะสัญลักษณ์ของจิตมนุษย์แสงในทางฟิสิกส์ถูกนิยามให้เป็นเพียงอนุภาคโฟตอนที่เดินทางด้วยอัตราความเร็วสูงสุดในเอกภพแต่ในอีกมิติแห่งความหมายแสงกลับถูกตีเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาติทั่วไปในบริบทของปรัชญาและศาสนาแสงมักได้รับการยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์ของความรู้แจ้ง enlightenment ในพุทธปรัชญาแสงคือสภาวะแห่งการตื่นรู้อันการหลุดพ้นจากความมืดมิดของอวิชชาในคริสตศาสนาแสงเป็นสัญลักษณ์แห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นตัวแทนของความจริงและความดีงามสูงสุดขณะที่ในอิสลามแสงถูกเปรียบดั่งทางนำที่ส่องสว่างหัวใจของผู้ศรัทธาไม่ว่าจะในแนวคิดตะวันตกหรือตะวันออกก็ตามแสงจึงมิได้หมายถึงเพียงพลังงานทางฟิสิกส์เท่านั้นแต่ยังครอบคลุมถึงการค้นพบสัจธรรมภายใน Inner Discovery ในเชิงจิตวิทยาแสงถูกพิจารณาในฐานะสัญลักษณ์ของสติและการตระหนักรู้ Consciousness จิตใจที่เปรียบได้กับห้องมืดที่ซับซ้อนย่อมต้องการแสงเพื่อส่องให้มองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจนดังนั้นการตระหนักรู้ตนเองจึงเสมือนการจุดไฟฉายเพื่อส่องสำรวจเข้าไปในความคิดของเราเมื่อนำมุมมองทั้งสองมาเปรียบเทียบกันฟิสิกส์มองแสงเป็นอนุภาคและคลื่นเป็นสิ่งที่สามารถวัดได้คำนวณได้และเป็นกลไกที่สร้างระเบียบแก่เอกภพในขณะที่จิตวิญญาณมองแสงเป็นทางออก the way out เป็นเส้นทางสู่การพ้นจากความสับสนและความมืดมัวภายในจึงเกิดคำถามเชิงปรัชญาที่สำคัญตามมา
หากในโลกทางฟิสิกส์ไม่มีสิ่งใดเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าแสงแต่ในโลกของจิตใจความคิดของมนุษย์เคลื่อนที่เร็วกว่าแสงได้จริงหรือไม่เพียงแค่ความคิดเดียวก็สามารถนำพาเราไปไกลเกินกว่าระยะทางใดๆชั่ววินาทีเดียวจิตใจอาจย้อนรำลึกสู่อดีตหรือพุ่งทะยานไปสู่อนาคตที่ไกลโพ้นบางครั้งเพียงแค่ในความฝันก็สามารถพาเราไปในสถานที่ที่ร่างกายไม่อาจเคลื่อนถึงได้ด้วยเหตุนี้เองแสงในเชิงสัญลักษณ์จึงถูกเชื่อมโยงกับพลังอำนาจของจิตเพราะในขณะที่ร่างกายต้องถูกผูกติดกับกฎแห่งเวลาและความเร็วจิตใจกลับดูเหมือนไม่ได้ถูกจำกัดด้วยขีดจำกัดเหล่านั้นเลยดังนั้นหากแสงในฟิสิกส์คือขีดจำกัดสูงสุดของจักรวาลแสงในเชิงจิตวิญญาณก็คือสัญลักษณ์ของการก้าวพ้นขอบเขตที่ถูกจำกัดและจากจุดนี้เองแนวคิดเรื่องความเร็วของจิตมนุษย์จึงเริ่มถูกนำมาตั้งคำถามอย่างจริงจังเป็นไปได้หรือไม่ที่จิตจะสามารถก้าวข้ามข้อจำกัดที่ฟิสิกส์กำหนดไว้หากสมมุติฐานนี้เป็นจริงความเร็วของจิตมนุษย์อาจมิได้ถูกวัดด้วยหน่วยเมตรต่อวินาทีแต่เป็นการเคลื่อนที่ข้ามมิติของการเวลาและพื้นที่ในแบบที่วิทยาศาสตร์ปัจจุบันยังไม่อาจอธิบายได้อย่างสมบูรณ์นี่คือจุดเริ่มต้นของการพิจารณาครั้งสำคัญว่าแท้จริงแล้วจิตมนุษย์อาจเร็วกว่าเวลาอย่างแท้จริงจิตมนุษย์คืออาณาจักรแห่งความคิดความทรงจำและจินตนาการซึ่งดูเหมือนจะไม่ถูกจำกัดด้วยขีดจำกัดความเร็วของแสงในทางสรีรวิทยาสมองเปรียบเสมือนเครื่องจักรอันซับซ้อนยิ่งที่ประกอบด้วยเซลล์ประสาทนับแสนล้านเซลล์แต่ละเซลล์เชื่อมโยงกันด้วยเส้นใยไฟฟ้าเคมีสร้างเครือข่ายการสื่อสารที่รวดเร็วจนเกินกว่าที่ประสาทสัมผัสจะรับรู้ได้สิ่งน่าทึ่งในมิติของสมองคือมันไม่ได้มีเพียงความสามารถในการจดจำอดีตเท่านั้นแต่ยังสามารถจำอนาคตได้ด้วยนักประสาทวิทยาอธิบายว่าสมองสร้างภาพคาดการณ์เหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงจากชุดประสบการณ์ที่ได้รับในอดีตการจำอนาคตจึงถือเป็นกลไกสำคัญเพื่อการเอาตัวรอดและเป็นรากฐานของการสร้างสรรค์ในขณะเดียวกันสมองก็สามารถนำพาเราย้อนเวลากลับไปสู่ห้วงอดีตได้อย่างฉับพลันผ่านกระบวนการของความทรงจำเพียงแค่ถูกกระตุ้นด้วยสิ่งเร้าเล็กน้อยไม่ว่าจะเป็นเสียงกลิ่นหรือภาพใดภาพหนึ่งจิตใจก็สามารถกลับไปสัมผัสห้วงเวลาเดิมได้อีกครั้งอย่างสมจริงนี่คือลักษณะของความเร็วของจิตความเร็วที่มิได้ถูกวัดด้วยหน่วยเมตรต่อวินาทีแต่เป็นการเคลื่อนที่อันอิสระข้ามมิติของการเวลาและพื้นที่อีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่ยืนยันถึงพลังอำนาจของจิตคือภาวะ flow state เมื่อมนุษย์จดจ่ออยู่กับกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งอย่างสมบูรณ์แบบการรับรู้เรื่องเวลาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางครั้งเวลาคล้ายจะหยุดนิ่งบางครั้งเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจนเราไม่รู้ตัวนี่คือมิติของประสบการณ์ที่ฟิสิกส์ไม่สามารถให้คำอธิบายได้แต่เป็นสิ่งที่มนุษย์รับรู้ได้จริงในเชิงประจักษ์ในทางจิตวิญญาณและศาสนาการเข้าสมาธิถูกอธิบายว่าเป็นการก้าวออกไปจากกรอบของการเวลาในขณะนั้นจิตมิได้ถูกจำกัดด้วยอดีตหรืออนาคตอีกต่อไปคงเหลือไว้เพียงปัจจุบันขณะ the eternal present สภาวะนี้จึงถูกตีความว่าคือการสัมผัสความจริงที่อยู่เหนือข้อจำกัดของเวลาปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าจิตมนุษย์ไม่ได้ถูกผูกพันกับโครงสร้างของเวลาแบบเดียวกับที่ฟิสิกส์อธิบายไว้ฟิสิกส์กำหนดให้เวลาเป็นแกนหนึ่งในโครงสร้างกาลและอวกาศที่ตายตัวแต่จิตกลับสามารถก้าวข้ามไปมาได้อย่างอิสระและไร้ขีดจำกัดดังนั้นความเร็วของจิตจึงมิใช่ความเร็วที่สามารถวัดได้ด้วยสมการทางวิทยาศาสตร์แต่คือความเร็วของการรับรู้การคิดและการเชื่อมโยงข้อมูลเป็นความเร็วที่รวดเร็วกว่าการเดินของเวลาและอาจลึกซึ้งกว่าขีดจำกัดความเร็วของแสง
และเมื่อมองจากมุมมองเชิงปรัชญานี้เองจึงเกิดคำถามใหม่ที่ก้องสะท้อนอยู่ในความคิดเวลาแท้จริงแล้วคืออะไรกันแน่เป็นเพียงมิติทางฟิสิกส์ในสมการของจักรวาลหรือเป็นเพียงแค่การรับรู้ภายในจิตสำนึกของมนุษย์เท่านั้นคำถามอันเป็นรากฐานนี้จะนำพาเราเข้าสู่การสำรวจมิติของเวลาผ่านสายตาที่ประสานกันของทั้งนักฟิสิกส์และนักปรัชญาเพื่อไขว่คว้าความหมายที่แท้จริงของการดำรงอยู่เวลาคือมิติที่ดูเหมือนจะดำเนินไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งและเป็นสากลทว่าในมุมมองของวิทยาศาสตร์และปรัชญาแนวคิดเรื่องเวลานั้นมิได้เรียบง่ายอย่างที่เราเคยรับรู้ในโลกของฟิสิกส์สมัยใหม่เวลาคือหนึ่งใน4มิติของการอวกาศ Space Time ตามหลักทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์อวกาศ3มิติและเวลา1มิติถูกถักทอรวมกันเป็นผืนผ้าแห่งเอกภพวัตถุที่มีมวลมหาศาลจะทำให้ผืนผ้าดังกล่าวเกิดการโค้งงอและการโค้งงอนั้นเองที่กำหนดให้เวลาเดินเร็วหรือช้าลงหลักการสำคัญคือยิ่งเข้าใกล้แรงโน้มถ่วงมหาศาลมากเท่าไหร่ปรากฏการณ์เวลาเดินช้าลงก็จะยิ่งชัดเจนขึ้นตัวอย่างที่สามารถสัมผัสได้จริงคือดาวเทียม GPS ที่โคจรรอบโลกจำเป็นต้องมีการปรับแก้ค่าเวลาอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้การประมวลผลตรงกับเวลาบนพื้นโลกได้อย่างแม่นยำหากไม่มีการแก้ไขค่าดังกล่าวระบบนำทางก็จะคลาดเคลื่อนไปหลายกิโลเมตรในเวลาเพียง1 วันในทางตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงปรัชญาและจิตวิญญาณกลับตีความเวลาแตกต่างออกไปเวลาสำหรับแนวคิดเหล่านี้มิใช่แกนในสมการหากแต่เป็นเพียงประสบการณ์ที่รับรู้ภายในจิตสำนึกของเราในพุทธปรัชญามีการกล่าวถึงหลักธรรมสำคัญคืออนิจจังซึ่งหมายถึงสภาวะที่สรรพสิ่งล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเวลาในมุมมองนี้จึงมิใช่เพียงเส้นตรงแต่คือการเปลี่ยนแปลงอันต่อเนื่องไม่หยุดยั้งของทุกปรากฏการณ์เมื่อนำมาเทียบเคียงกับฟิสิกส์แนวคิดเรื่องอนิจจังมีความคล้ายคลึงกับกฎเทอร์โมไดนามิกส์ข้อที่2ที่ระบุว่าเอนโทรปีหรือระดับความไม่เป็นระเบียบมีแต่จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆซึ่งไม่แตกต่างจากความจริงที่ว่าไม่มีสิ่งใดในเอกภพสามารถคงอยู่ในสภาพเดิมได้ตลอดไปดังนั้นเวลาในฟิสิกส์จึงถูกกำหนดด้วยสมการและการวัดค่าที่แม่นยำแต่เวลาในปรัชญาและจิตวิญญาณกลับถูกกำหนดด้วยอำนาจของการรับรู้เมื่อมีความสุขเวลาดูเหมือนจะสั้นลงแต่เมื่อเกิดความทุกข์เวลากลับดูเหมือนยืดยาวออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดณจุดบรรจบนี้เองความเร็วแสงจึงปรากฏขึ้นอีกครั้งในฐานะเส้นแบ่งที่สำคัญในทางฟิสิกส์ความเร็วแสงคือขอบเขตที่ควบคุมไม่ให้เวลาถูกละเมิดเป็นการรักษาระเบียบอันเป็นพื้นฐานของจักรวาลทว่าในมิติทางจิตใจความเร็วแสงกลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของขอบเขตที่รอการก้าวข้ามอยู่เสมอคำถามสำคัญจึงอุบัติขึ้นว่าหากเวลาเป็นเพียงมิติแห่งการรับรู้และจิตสามารถเคลื่อนข้ามการเวลาได้อย่างอิสระความเป็นไปได้ของการเดินทางเหนือความเร็วแสงจะเป็นเพียงเรื่องราวในนิยายวิทยาศาสตร์หรือเป็นภาพสะท้อนของความใฝ่ฝันที่ซ่อนเร้นอยู่ในจิตมนุษย์อย่างแท้จริงและจากจุดที่เชื่อมโยงนี้เองการสำรวจแนวคิดของจักรวาลคู่ขนานความเป็นไปได้ของการเดินทางข้ามเวลาและความฝันอันยิ่งใหญ่เหนือขีดจำกัดของแสงจึงได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการเอกภพที่เรามองเห็นอาจไม่ใช่จักรวาลเดียวที่ดำรงอยู่นักฟิสิกส์เชิงทฤษฎีหลายคนเสนอแนวคิดอันน่าทึ่งว่าเอกภพของเราอาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งของมหาจักรวาลทฤษฎีมหาจักรวาลชี้ว่ามีจักรวาลนับไม่ถ้วนอยู่ร่วมกันแต่ละแห่งอาจมีกฎฟิสิกส์ที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงบางจักรวาลอาจไร้ดาวฤกษ์
ขณะที่บางแห่งอาจมีชีวิตในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึง แนวคิดนี้มิได้มาจากจินตนาการเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการตีความทฤษฎีฟิสิกส์ขั้นสูง เช่น ทฤษฎีสตริง ซึ่งพยายามรวมแรงพื้นฐานทั้งหมดของธรรมชาติ และเสนอว่าเอกภพอาจมีมิติซ่อนเร้นเกินกว่า 3 มิติที่เรารับรู้ หากมิติซ่อนเร้นเหล่านี้มีอยู่จริง การเดินทางผ่านไฮเปอร์สเปซอาจทำให้ความเร็วแสงไม่ใช่ขีดจำกัดที่ไม่อาจก้าวข้าม ความปรารถนาอันไม่เคยหยุดนิ่งของมนุษย์ โดยเฉพาะความฝันในการเดินทางข้ามกาลเวลา ได้รับการสำรวจทั้งในมิติวิทยาศาสตร์และตำนานโบราณ จากสมการสัมพัทธภาพที่เปิดช่องให้การอวกาศโค้งงอ ถึงตำนานที่เล่าถึงดวงวิญญาณที่ก้าวข้ามขอบเขตของเวลา ในมุมมองวัฒนธรรม จิตสำนึกถูกมองว่าเคลื่อนไหวได้เร็วกว่าแสง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าของหมอผีที่เดินทางออกนอกกาย ความฝันที่พาไปยังดินแดนอันไกลโพ้น หรือนิมิตที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของโลกวัตถุ ทั้งหมดสะท้อนความเชื่อว่า จิตสำนึกมิถูกจำกัดด้วยระยะทางหรือเวลา แม้วิทยาศาสตร์ปัจจุบันยังไม่ยอมรับความเป็นไปได้นี้ แต่จินตนาการและวัฒนธรรมมนุษย์ไม่เคยหยุดนิ่ง ความฝันเหนือขอบแสงคือการปฏิเสธว่าขีดจำกัดทางฟิสิกส์คือจุดสิ้นสุด นี่คือแรงผลักดันของวิทยาศาสตร์แห่งอนาคต การค้นหาวิธีเลี่ยงกฎความเร็วแสง ผ่านทฤษฎีวาร์ปไดรฟ์การพัวพันเชิงควอนตัมหรือปรากฏการณ์อุโมงค์ควอนตัม แม้กฎฟิสิกส์จะกำหนดขอบเขต จินตนาการของมนุษย์ไม่เคยยอมจำนน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการค้นหาความเป็นไปได้ใหม่ การเดินทางนี้จะนำเราไปสู่การสำรวจอันลึกซึ้ง ว่าวันหนึ่ง วิทยาศาสตร์อาจไม่เพียงตามทันจินตนาการ แต่ยังเปิดประตูสู่ขอบเขตฟิสิกส์ที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน ความเร็วแสงคือกำแพงที่ฟิสิกส์สมัยใหม่ยืนยันอย่างชัดเจนว่าไม่มีวัตถุใดที่มีมวลสามารถข้ามผ่านไปได้ทว่าในโลกของแนวคิดเชิงทฤษฎีและการค้นคว้าใหม่ๆนักวิทยาศาสตร์มิเคยหยุดยั้งความพยายามที่จะหาช่องทางเลี่ยงข้อจำกัดอันนี้หนึ่งในแนวคิดที่สร้างแรงบันดาลใจและโด่งดังมากที่สุดคือ Warp Drive โดยมีรากฐานมาจากแนวคิดอัลคูเบียไดรฟ์ซึ่งเสนอโดยนักฟิสิกส์ชาวเม็กซิกันมิเกลอัลคูบิแอร์ในปีค.ศ. 1994 แทนที่จะให้ยานอวกาศเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่สูงกว่าแสงอัลคูบิแอร์เสนอว่าเราสามารถบิดโค้งโครงสร้างของการอวกาศรอบๆยานได้ ด้านหน้าจะถูกหดเข้าในขณะที่ด้านหลังจะถูกขยายออกไปด้วยวิธีนี้ยานจึงไม่ได้ละเมิดกฎของไอน์สไตน์แต่อย่างใดแต่กลับเคลื่อนตัวไปในมิติของการอวกาศราวกับว่ามันวิ่งเร็วกว่าแสงอย่างไรก็ตามสิ่งที่ขัดขวางการสร้างวาร์ปไดรฟ์ในทางปฏิบัติคือความจำเป็นต้องใช้พลังงานรูปแบบใหม่ซึ่งถูกเรียกว่าพลังงานลบจนถึงปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานหรือวิธีการที่ยืนยันว่าพลังงานลบจะถูกสร้างหรือเก็บกักได้จริงอีกหนึ่งความหวังในการเลี่ยงกฎความเร็วแสงอยู่ในระดับควอนตัมนั่นคือปรากฏการณ์อุโมงค์ควอนตัมทันเนลลิงที่อนุภาคขนาดเล็กดูเหมือนจะสามารถทะลุผ่านสิ่งกีดขวางซึ่งเป็นสิ่งที่ขัดต่อหลักการของฟิสิกส์แบบดั้งเดิมโดยสิ้นเชิงมันจึงเปรียบเสมือนการลัดเส้นทางที่ดูเหมือนจะไม่มีอยู่จริงในมิติที่เราคุ้นเคยในอีกด้านหนึ่งคือการพัวพันเชิงควอนตัม entanglement เมื่ออนุภาค2อนุภาคถูกเชื่อมโยงสถานะเข้าด้วยกันการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับอนุภาคหนึ่งจะส่งผลต่ออีกอนุภาคในทันทีโดยไม่คำนึงว่าทั้งสองจะอยู่ห่างกันไกลเพียงใดในอวกาศปรากฏการณ์นี้จึงดูราวกับว่าข้อมูลสามารถส่งผ่านได้เร็วกว่าแสงอย่างไรก็ดีคำถามที่ยังคงต้องถกเถียงคือนี่คือการโกงกฎของไอน์สไตน์อย่างแท้จริงหรือเป็นสัญญาณว่าเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ขอบเขตของฟิสิกส์ชุดใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่า
การถกเถียงในหมู่นักวิทยาศาสตร์ยังคงดำเนินไป มีทั้งฝ่ายที่เชื่อว่าแนวคิดเหล่านี้ไม่สามารถนำไปใช้ในระดับเทคโนโลยีได้จริง และฝ่ายที่มองว่านี่คือกุญแจดอกสำคัญที่จะพลิกโฉมความเข้าใจต่อเอกภพไปอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าอนาคตแห่งการค้นคว้าจะเป็นเช่นไร สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ วิทยาศาสตร์กำลังวิ่งไล่ตามจินตนาการที่เคยเป็นเพียงความฝันของมนุษย์ ความใฝ่ฝันที่เคยมีอยู่ในนิยายกำลังถูกแปลเปลี่ยนเป็นโจทย์วิจัยในห้องทดลอง และเมื่อเส้นแบ่งของฟิสิกส์ถูกท้าทายมากขึ้นเรื่อยๆ ประเด็นที่ไม่อาจละเลยได้คือ บทบาทของจิตสำนึกและการรับรู้ เพราะหากวันหนึ่งฟิสิกส์สามารถก้าวข้ามความเร็วแสงได้จริงคำถามใหญ่ที่จะตามมาคือจักรวาลภายในจิตมนุษย์จะมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรกับการค้นพบนี้ นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการหันกลับมามองเพื่อพิจารณาว่าฟิสิกส์และจิตวิญญาณอาจมิใช่สิ่งที่แยกขาดจากกันอีกต่อไป หากแต่กำลังเดินทางเข้าสู่ขอบเขตแห่งการค้นพบมิติใหม่ เมื่อฟิสิกส์มาพบกับจิตวิญญาณมันคือห่วงเวลาที่เส้นแบ่งระหว่างความจริงที่สามารถพิสูจน์ได้และความจริงที่เราสัมผัสได้จากภายในเริ่มพร่าเลือนลงนักฟิสิกส์ทฤษฎีผู้ลุ่มลึกอย่างเดวิดโบมได้นำเสนอภาพของจักรวาลที่ลึกซึ้งเกินกว่าที่ประสาทสัมผัสจะรับรู้ได้โดยให้มุมมองว่าทุกสรรพสิ่งในเอกภพมิได้แยกขาดจากกันหากแต่ซ่อนอยู่ในระเบียบแฝง implicate order ที่เชื่อมโยงทุกอนุภาคเข้าด้วยกันแนวคิดนี้สอดคล้องกับปรัชญาตะวันออกที่เชื่อว่าทุกสิ่งล้วนเป็นส่วนหนึ่งของความจริงเอกภาพเดียวกันขณะที่คาร์ล เซแกนนักดาราศาสตร์ผู้ทรงอิทธิพลเคยกล่าวไว้ว่าการจะเข้าใจจักรวาลได้อย่างถ่องแท้มนุษย์ต้องมิเพียงใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เท่านั้นแต่ยังต้องเปิดรับความรู้สึกอัศจรรย์ใจและการตระหนักถึงความหมายของการดำรงอยู่ด้วยมุมมองเหล่านี้จึงทำให้ฟิสิกส์เริ่มหันมาพิจารณาและเทียบเคียงกับองค์ความรู้จากโลกตะวันออกเช่นพุทธปรัชญาที่กล่าวถึงหลักของความว่างและลัทธิเต๋าที่มองจักรวาลเป็นการไหลเวียนอย่างสมดุลเมื่อนำมาเทียบกับควอนตัมฟิสิกส์ที่ระบุว่าอนุภาคหนึ่งสามารถคงอยู่ในหลายสถานะได้พร้อมกันความคล้ายคลึงที่ปรากฏจึงสะท้อนถึงความจริงที่ลึกซึ้งกว่าเพียงสูตรคณิตศาสตร์หากพิจารณาในภาพรวมที่กว้างขึ้นเราอาจกล่าวได้ว่าจิตมนุษย์มิใช่เพียงผลผลิตหนึ่งของจักรวาลหากแต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เอกภพได้รู้จักตัวตนของมันเองคำคิดนี้จึงพลิกมุมมองที่ว่ามนุษย์ไม่ได้เป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ที่อยู่ภายนอกแต่เป็นส่วนหนึ่งของการทดลองอันยิ่งใหญ่ที่เรียกว่าการดำรงอยู่เส้นแบ่งสำคัญจึงมิได้อยู่ที่ความเร็วแสงเพียงอย่างเดียวแต่ขึ้นอยู่กับวิธีที่มนุษย์เลือกจะมองและทำความเข้าใจจักรวาลเมื่อจิตและวิทยาศาสตร์เริ่มโอบรับและยอมรับกันคำถามที่แท้จริงจึงไม่ใช่ว่าอะไรเร็วกว่าแสงแต่คืออะไรที่ทำให้เอกภพและจิตใจสามารถเป็นหนึ่งเดียวกันได้ความเชื่อมโยงอันเป็นรากฐานนี้นำไปสู่บทสรุปสุดท้ายของการเดินทางในครั้งนี้คำถามสุดท้ายที่กำลังรอการค้นหาคือกำแพงที่แท้จริงที่เราต้องพิชิตนั้นอยู่ที่จักรวาลหรืออยู่ที่ขีดจำกัดที่จิตใจมนุษย์สร้างขึ้นมาเองกันแน่ความเร็วแสงคือเส้นแบ่งสูงสุดที่กฎของฟิสิกส์ขีดไว้ในเอกภพมันเป็นขอบเขตที่สามารถคำนวณได้วัดได้และได้รับการพิสูจน์แล้วแต่ในอีกด้านหนึ่งจิตวิญญาณของมนุษย์กลับมีเส้นแบ่งที่มิได้เกี่ยวข้องกับสมการใดๆหากแต่เป็นเรื่องของความฝันความหมายและการรับรู้แห่งตนตลอดเส้นทางการสำรวจอันยาวนานที่ผ่านมาฟิสิกส์ได้เผยให้เห็นความจริงอันเป็นระเบียบของจักรวาลผ่านทฤษฎีสัมพัทธภาพกฎเอนโทรปีและโครงสร้างของการอวกาศ
ในขณะเดียวกัน จิตวิญญาณและปรัชญาได้ชี้ให้เห็นว่า ความจริงภายในก็มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าความจริงภายนอก เมื่อสองมุมมองอันยิ่งใหญ่มาบรรจบกัน จึงเกิดคำถามเชิงปรัชญาที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น กำแพงที่แท้จริงคือขีดจำกัดความเร็วแสง หรือคือขีดจำกัดที่จิตมนุษย์สร้างขึ้นมาเอง หากความเร็วแสงคือกำแพงของจักรวาล มันคือเส้นแบ่งระหว่างสิ่งที่วัดได้ และสิ่งที่อยู่นอกเหนือการวัด แต่หากจิตคือกำแพงที่แท้จริง มันก็เป็นเส้นแบ่งระหว่างความหวาดกลัวกับความกล้าหาญ ระหว่างอวิชชาและการก้าวไปสู่การค้นพบใหม่ จักรวาลภายนอก เต็มไปด้วยดวงดาว แสงสว่าง และความมืดมิดอันกว้างใหญ่ไพศาล จักรวาลภายในก็เต็มไปด้วยคำถาม ความฝัน และการแสวงหาอย่างไม่สิ้นสุด ทั้งสองมิติต่างสะท้อนซึ่งกันและกัน และอาจไม่มีเส้นแบ่งที่แท้จริงอยู่เลย ท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่มนุษย์ต้องพิชิตอาจมิใช่ความเร็วแสง หากแต่เป็นการมองโลกด้วยสายตาใหม่ สายตาที่ไม่ถูกจำกัดด้วยความกลัวหรือกรอบความคิดแบบเดิมๆ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันกับเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของ Deep Think Tank สวัสดีครับ